พอพูดคำว่าไอดอลเกาหลีทุกคนคิดถึงอะไรบ้างคะหลายคนน่าจะนึกถึงความสำเร็จรายได้มหาศาลชีวิตที่ห้อมล้อมไปด้วยความรักจากแฟนๆจนทำให้อาชีพไอดอลกลายเป็นความฝันของคนทั่วโลกแต่สิ่งที่หลายคนอาจจะลืมนึกไปก็คือจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จได้ในระดับนั้นวันนี้ซีรีส์ Society เลยจะมาเล่าและชวนไปส่องชีวิตของไอดอลเกาหลีว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอดอลที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ฝันไว้ไอดอลที่เลือกจะออกจากวงการหรือไอดอลที่ยังอยู่ในวงการเนี่ยเขามีแผน2อะไรถ้าชีวิตในวงการบันเทิงไม่ได้เป็นไปแบบที่เขาคาดหวังและความเป็นไปได้ของคนที่อยากจะเข้าวงการเพลงตอนอายุแตะเลข3รวมไปถึงด้านมืดของวงการไอดอลผ่านซีรีส์เรื่องดูนา Castaway Diva และหนังสั้นและสารคดี Persona Story จาก Netflix ค่ะพอดแคสต์นี้มีการอ้างอิงบทความหลายบทความถ้าใครสนใจอยากอ่านเพิ่มเติมมีลิงก์อยู่ใน description นะคะรายการวันนี้สนับสนุนโดยฝากประจำ US ดอลลาร์กับ CIMB ไทยรับดอกเบี้ยแรง 5% ต่อปีดอกเบี้ยแรงทันใจพร้อมรับดอกเบี้ยไวได้ทุกเดือนก่อนเราจะเข้าสู่กรณีจริงไอจะขอเล่าให้เห็นภาพกว้างๆของวงการไอดอลกันก่อนอย่างแรกคือกระบวนการคร่าวๆกว่าจะได้ไปเดบิวต์เป็นศิลปิน K-POP ค่ะขั้นตอนแรกก็ต้องผ่านการออดิชั่นก่อนผู้เข้าร่วมอายุประมาณ10ปีขึ้นไปส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน20ปีเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบการร้องการเต้นหรือบางทีก็มีเครื่องดนตรีด้วยถ้ากรรมการถูกใจแล้วบางบริษัทก็จะให้เข้าคอร์ส Pre-trainee ดูสกิลกันก่อนและเมื่อผ่านไปได้อีกสักพักหนึ่งก็จะได้เซ็นสัญญาเป็นเทรนนีหรือเป็นเด็กฝึกอย่างเต็มตัวแต่บางที่เนี่ยก็อาจจะได้เป็นเด็กฝึกเลยแล้วแต่ละบริษัทเลยค่ะเมื่อเป็นเด็กฝึกก็ฝึกหัดกันไปจนบริษัทคัดมาอยู่ในเดบิวต์ไลน์อัพหรือกลุ่มที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทบางคนก็ไม่กี่เดือนบางคนก็ต้องรอยาวนานเป็น10ปีพอได้รับเลือกว่าจะเดบิวต์ทั้งวงก็จะฝึกซ้อมกันระหว่างนั้นรายชื่อคนที่จะเดบิวต์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดจนกว่าจะถึงวันเปิดตัวแล้วกว่าจะได้เป็นเด็กฝึกเนี่ยมันยากแค่ไหนเพราะปีหนึ่งมีเด็กอยากจะเป็นศิลปินเนี่ยกันเยอะมาก3ปีก่อนมีสารคดีจาก BBC ที่เผยว่าจากแค่สถาบันฝึกศิลปินเดียวที่เขาไปถ่ายทำมีแค่ 4-5% ที่ได้เป็นศิลปินจากเด็กๆนับพันคนบทความจาก South China Morning Post ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เด็กคนนึงจะออดิชั่นกว่า30ที่ก่อนที่จะผ่านเข้ารอบไปได้นี่ยังไม่นับปัจจัยอื่นๆอย่างอายุเฉลี่ยของการเดบิวต์ที่ดูจะน้อยลงทุกทีเพราะยิ่งเริ่มตอนอายุน้อยอายุงานในวงการก็ยิ่งยาวโดยเฉพาะกับไอดอลผู้ชายที่ต้องเกณฑ์ทหารไปเกือบ2ปีเด็กๆที่ผ่านการคัดเลือกสุดโหดต้องเรียนไปด้วยฝึกไปด้วยมีหลายคนโดยเฉพาะเด็กต่างชาติเนี่ยที่เลือกออกจากระบบการศึกษาเพื่อย้ายไปอยู่หอร่วมกับเด็กฝึกคนอื่นๆที่เกาหลีทุ่มเทชีวิตให้กับการฝึกซ้อมและฝึกภาษาเพื่อเตรียมตัวเป็นศิลปินและบริษัทก็กลายเป็นโลกทั้งใบของพวกเขาแต่บางคนกลับเลือกที่จะเดินออกมาทั้งที่ได้ไปถึงจุดที่หลายคนฝันถึงแล้วช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เพิ่งรู้ตัวว่าไม่อยากร้องแล้วอ่ะไม่มีความสุขแล้วอ่ะในการร้องเพลงสวัสดีค่ะหนูชื่อพลูนะคะเป็นอดีตเทรนนีไทยที่เคยไปฝึกที่เกาหลีค่ะตอนเด็กๆคือชอบร้องเพลงมากชอบทุกอย่างเกี่ยวกับดนตรีอะค่ะชอบแสดงด้วยแบบชอบเต้นชอบร้องฟิลละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยชอบมากคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งไปเรียนทุกๆอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็พาไปประกวดที่นู่นที่นี่แล้วก็จนค่ายเกาหลีมาเปิดออดิชั่นที่ไทยก็เลยลองไปร้องไปเต้นให้เขาดูแล้วสรุปว่าผ่านแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นได้ไปอยู่ที่นั่นจริงๆก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องร้องซะส่วนใหญ่ว่าเราจะทำโชว์ของเราออกมาให้แบบดีที่สุดหนูมีความสุขในการร้องเพลงมากหนูมั่นใจในการร้องเพลงมากแต่ว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยอยู่ไปเรื่อยๆแล้วไม่อยากร้องแล้วอ่ะไม่มีความสุขแล้วอ่ะในการร้องเพลงหาทางออกไม่ค่อยได้เลยตัดสินใจว่าโอเคพอดีกว่าคือหนูจะบอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจแบบตูมเดียวแล้วแบบออกเลยมันคือการที่แบบเราอยู่มาสักพักมีเสียงในหัวมาสักพักว่าแบบพอเหอะแบบออกเหอะเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่ต้องตัดสินใจทำมันจริงๆมันไม่ง่ายอะค่ะมันไม่มีอะไรง่ายเลยอะค่ะมันยากกว่าการร้องเพลงโดยไม่มีความสุขด้วยซ้ำอะค่ะการตัดสินใจออกแล้วไปเจออะไรที่เราก็ไม่มีแผนสำรองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไปแต่ในจำนวนคนที่รอดมาถึงการเป็นเด็กฝึกสู้ทนฝึกฝนอย่างยากลำบากจะมีสักกี่คนที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินตัวจริงข้อมูลล่าสุดจาก Statista ในปี 2023
เผยว่ามีเด็กฝึกอยู่ในวงการมากถึงเกือบ 1,900 คน และข้อมูลจากปี 2020 ก็เผยว่าจากเด็กฝึกทั้งหมดอัตราการเดบิวต์ของเด็กฝึกหัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 62.6% เหมือนจะเยอะแต่อย่าลืมว่าพอได้เดบิวต์แล้วพวกเขาก็ยังจะต้องมาแข่งขันกับไอดอลทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ในวงการซึ่งในปี 2020 เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ประเมินว่ามีไอดอล K-POP อยู่ประมาณ 5,600 คนในประเทศและแน่นอนว่าจำนวนเหล่านั้นต้องยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกทีเพราะว่าตลาดเพลงเกาหลีเนี่ยขยายตัวมากและได้รับความนิยมไปทั่วโลกแต่ถึงจะเดบิวต์ไปความสำเร็จก็อาจจะไม่ได้มาถึงวัยอย่างที่คิดเพราะมีความเป็นไปได้ที่ไอดอลจะไม่มีรายได้เลยใน 2-3 ปีแรกของการทำงานเพราะถึงบริษัทจะไม่ได้คิดค่าฝึกหัดในระหว่างการเป็นเด็กฝึกแต่หลายบริษัทก็จดบัญชีและรวมทุกอย่างไว้ใน Trainees Debt หรือหนี้ของเด็กฝึกที่พวกเขาต้องจ่ายคืนพอวงเริ่มสร้างรายได้โฮอดีตสมาชิกวง Madtown เคยเล่าว่าเอเจนซี่จะเก็บเงินจากวงที่เพิ่งเดบิวต์ทุกอย่างเลยตั้งแต่การผลิตเพลงมิวสิกวิดีโออัลบั้มไปจนถึงค่าเสื้อผ้าและค่าอาหารซึ่งรวมๆแล้วขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ500ล้านวอนหรือประมาณ13ล้านบาทค่าใช้จ่ายในการผลิตนั้นสูงสวนทางกับรายได้ของการออกรายการเพลงอีจินโฮนักข่าวที่ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์เผยว่าไอดอลทั่วไปเนี่ยจะได้รับค่าตัวแค่ 100,000 วอนหรือประมาณ 2,600 บาทจากช่องหลักเมื่อได้ไปแสดงในรายการเพลงส่วนรายการแบบ M Countdown ของ Mnet เนี่ยจะจ่ายเงินแค่ 50,000 วอนหรือประมาณ 1,300 บาทเท่านั้นฉะนั้นรายได้เนี่ยจะต้องหวังมาจากการแสดงงานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์มากกว่าซึ่งถ้ายิ่งเพลงของพวกเขาไม่ดังก็ยิ่งยากที่วงหน้าใหม่จะสร้างรายได้และล้างหนี้ได้โดยเร็วขนาดวงที่มีเพลงฮิตอย่าง EXID หรือ AOA เนี่ยก็ได้รายได้ก้อนแรกหลังจากที่ทำงานไปนานถึง 3 ปีหรืออย่างกรณีของ Ashley Sway ซึ่งเคยเป็นสมาชิกของวง Ladies Code ที่ถึงบริษัทจะออกค่ากินค่าอยู่ให้แต่เธอก็ไม่เคยได้เงินตอบแทนเลยตลอด 7 ปีของการทำงานแต่ก็มีกรณียกเว้นบ้างค่ะเพราะว่ามีบริษัทใหญ่อย่าง SM YG แล้วก็ JYPที่ South China Morning Post เนี่ยรายงานว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายตอนฝึกยกเว้นแต่มีการละเมิดสัญญานะคะคิมซอกฮยอนอดีตผู้จัดการจาก SM Entertainment ก็เคยเผยในรายการสัมภาษณ์ว่าศิลปินเดบิวต์ใหม่เนี่ยต้องใช้หนี้ในการผลิตอัลบั้มแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะน้อยกว่าเพราะว่า SM เนี่ยไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายตอนเป็นเทรนนีเข้าไปด้วยนอกจากอนาคตและรายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วสิ่งที่ไอดอลจะต้องเผชิญคือความกดดันจากหลายทางทั้งในแง่ของภาพลักษณ์ที่หน้าตาประวัติและนิสัยต้องดูสมบูรณ์แบบ Persona Solly ผลงานสุดท้ายของซอลลี่นักแสดงไอดอลอดีตสมาชิกวง FX สะท้อนปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีทั้งผ่านหนังสั้นตัว For Clean Island และส่วนสัมภาษณ์ Dear Jinri ที่เธอกล่าวถึงชีวิตการเป็นไอดอลอาชีพที่ไม่มีสหภาพแรงงานมาควบคุมดูแลสิทธิ์ว่าพวกเขาใช้ชีวิตมีชั่วโมงทำงานมีรายได้ขั้นต่ำและได้รับการดูแลอย่างไรเธอเล่าว่าฉันคิดว่าคนทั่วไปไม่คิดว่าดาราเป็นคนค่ะตอนที่ฉันเริ่มทำงานเป็นดาราใหม่ๆคำพูดที่ได้ยินมากที่สุดก็คือเธอคือสินค้าเธอต้องเป็นสินค้าพรีเมียมคุณภาพชั้นเลิศที่สุดให้กับสาธารณชนซึ่งขณะนั้นฉันไม่คิดว่ามันแปลกค่ะขนาดตอนที่คนไม่ได้พูดว่าฉันเป็นสินค้าทุกคนก็ทำเหมือนฉันเป็นสินค้าค่ะฉันต้องปรับแต่งตัวเองให้ถูกจริตคนพวกนั้นต้องกลัวมูลค่าสินค้าตัวเองจะตกในกรณีของฉันเป็นคนที่มีปากเสียงให้ตัวเองไม่ได้และไม่รู้ด้วยว่าพูดอะไรได้อย่างใจคิดไหมรอบตัวฉันไม่มีใครคอยพูดว่าเธอตัดสินใจเองเลยสิเธอเลือกเลยเธอคิดยังไงหรอช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้างแบบนั้นเลยค่ะสิ่งเดียวที่ฉันควบคุมได้ครั้งเดียวที่ฉันเคยรู้สึกว่าตัวเองควบคุมได้มีแค่ตอนที่ฉันมอบความเจ็บปวดให้ตัวเองค่ะสิ่งที่ฉันควบคุมได้เพียงหนึ่งเดียวคือการตำหนิและด้อยค่าตัวเองนั่นคือวิธีการควบคุมของฉันค่ะถึงจะได้รับความรักมากมายแต่ในอีกด้านหนึ่งไอดอลจะต้องเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางทีก็วิจารณ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายแบบไร้เหตุผลเพียงเพราะว่าพวกเขาแต่งตัวหรือทำตัวไม่ถูกใจจะต้องปิดบังเรื่องความสัมพันธ์หลายคนเนี่ยโดนคุกคามความเป็นส่วนตัวแล้วเมื่อมีใครขุดเจอประวัติเสียในอดีตหรือมีข้อกล่าวหาขึ้นมาหลายคนก็จะต้องออกจากวงการไปโดยแทบไม่มีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองนอกจากนี้ยังมีคนที่โชคร้ายถูกคนในบริษัทล่วงละเมิดทางเพศหรือแย่กว่านั้นคือนำพวกเขาไปค้าประเวณีความกดดันและความเสี่ยงที่ไอดอลจะต้องเจอในชีวิตจริงนั้นแทบไม่ต่างกับที่ดูนาจะต้องเผชิญในเรื่องหลายคนต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้าทำให้มีคนที่ตัดสินใจออกจากวงการหรือหลายคนก็เลือกที่จะจากไปชั่วนิรันดรแต่ไม่ว่าด้านมืดของวงการไอดอลนั้นจะมืดมนแค่ไหนก็ยังมีคนที่เต็มใจที่จะเสี่ยงทิ้งทุกอย่างที่พวกเขามีเพื่อเข้ามาตามหาความฝัน Hello, this is new star Noah from EXIN. Hi, this is Aya from EXIN. Ready, EXIN.
I am from India and I'm 20 years old. Yeah, I'm from Russia and I just turned 21 years old. My dream was to become a scientist. Scientist? Yeah, scientist. Because I was doing the biology kind of studies, these like science and biology and this kind of stuff. And I was doing really well. I got into maybe like best university. I could actually my dream university, I got there and I was studying there for 2 years. And I was kind of doing my dream job back then. And my parents were supporting me all the time. I was living with my parents for my whole life. It was like my first experience going to another country by myself. Of course, it was really, really scary. I had to give up my family, my university, my friends, my whole life and my dreams. And yeah, it was a really hard decision to make. I guess my expectation was that it would be way more difficult, to be honest. Of course it was hard, but because of this kind of people, they made it really comfortable for me and they kind of like made me feel a lot better than I thought I would. So I used to be a child actress. My initial plan was to, continue acting right after my high school. Along with my studies, I want to do acting as well. But then things changed. For me, the whole thing is like a bittersweet feeling because, leaving behind families and I'm always upset about it because I'm not able to see them as much. And I've never stayed apart from my family for so long like this. So I think that's the only thing I'm upset about, choosing this path. Do you have any plan Bs for your life if this doesn't work out the way you wish it would be? So of course I can have my thoughts, for example, if it doesn't turn out, maybe I'm gonna go back and study biology, maybe I'm gonna try modeling career or something. But I don't have anything fixed in my head because I feel like maybe if things don't turn out well, it'd probably be some other chance, some other thing that's gonna just appear from nowhere and I'm just gonna, oh, should I try this? So I'm just open to everything new too. For me, I think I'll keep working in the entertainment industry because that's what I've done way before I started working in Korea as well. And honestly, for right now, I have no other plans. All we do is give our best to what we're doing. แล้วเกิดอะไรขึ้นกับไอดอลหรือเด็กฝึกที่ตัดสินใจออกจากวงการบ้าง เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้มีวุฒิการศึกษา เนื่องจากพวกเขาเลือกที่จะเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อย หลายคนก็ออกไปใช้ชีวิตธรรมดา อย่างไปเรียนต่อ ทำงานพาร์ทไทม์หรือทำอาชีพอื่น หรือบางคนก็แต่งงานมีลูกก็มีค่ะ มีหลายคนก็หันมาเป็นยูทูบเบอร์หรือบางคนก็เป็น BJ ที่ย่อมาจาก Broadcasting Jockey ที่ทำคอนเทนต์แบบไลฟ์สตรีมมิ่ง แต่ก็มีคนที่ไม่ยอมแพ้และทำตามฝันจนได้กลับมาเป็นศิลปิน หลายคนเลือกที่จะไปออกรายการ Survival เพื่อที่จะรับโอกาสที่ 2 บางคนก็มาเดบิวต์ใหม่แล้วก็ปังกว่าเดิม หรือไอดอลบางคนที่เผชิญข่าวด้านลบก็กลับมาท้าทายตัวเองด้วยการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอีกครั้ง เหมือนกับดูนาที่เลือกจะเดินกลับเข้าวงการ ถ้าเรามาดูกรณีอย่างซอมกฮาจาก Castaway Diva ที่พยายามตามฝันด้วยการเข้าวงการเพลงตอนอายุ 30 คนอายุ 30 เนี่ยมีโอกาสแค่ไหนกันที่จะมาเดบิวต์หรือมาดังในวงการเพลงเกาหลีตอนอายุเท่านี้ที่จริงแค่ไอดอลที่เดบิวต์หลังอายุ 20 กลางๆเนี่ยก็นับว่าหาได้ยากแล้วแต่ก็มีไอดอลบางส่วนที่เดบิวต์ตอนอายุประมาณ 30 อยู่เหมือนกันอย่างจุนพักจาก G.O.D อีกาอีจากวง Baby Vox ที่โกหกว่าอายุ 20 แล้วก็มาเดบิวต์ใหม่ในวัย 30 ปีคาฮีวง After School ที่เดบิวต์ตอนอายุ 28 และก็ยังมีวงทรอยที่มีสมาชิกถึง 3 จาก 4 คนที่เดบิวต์ตอนอายุ 32, 30 และ 29 แน่นอนว่าในยุคหลังที่การแข่งขันสูงขึ้นไอดอลที่เพิ่งเข้าวงการตอนอายุมากเนี่ยจึงยิ่งหายากขึ้นไปอีกแต่ในตอนนี้ที่เกาหลีให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นใหม่ในวัยเกิน 30 มากขึ้นสังเกตได้จากซีรีส์ต่างๆอย่างดร.ชาหรือรายการ Mama The Idol หรือ Mr. Trot ที่นักร้องหลายคนเนี่ยมาดังสุดขีดหลังจากที่เปลี่ยนสายมาร้องเพลงทรอตแทนรวมถึงซีรีส์อย่าง Castaway Diva ที่ก็อาจจะชี้ให้เห็นว่าการทำตามความฝันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังเป็นไปได้และสังคมเกาหลีจะพยายามโน้มน้าวให้เปิดรับแนวคิดว่าชีวิตไม่ได้หมดอายุตอน 30 ปี Castaway Diva ที่มารับไม้ต่อจากดูนาไอดอลสาวข้างบ้านจึงคล้ายจะเป็นเหมือนหมุดหมายที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆของวงการเพลงเกาหลีที่เปิดโอกาสให้กับคนอายุมากกว่าหรือคนที่ถูกสังคมกล่าวหาได้กลับมามีโอกาสครั้งที่ 2การต่อสู้และความพยายามของทั้ง2ตัวละครทั้งดูนาและซอมกฮาจึงเป็นจุดที่ชวนให้คิดถึงสิ่งที่ไอดอลต้องแลกมากับชื่อเสียงและเตือนให้ผู้ชมรู้ว่าไอดอลไม่ใช่แค่ภาพฝันที่อยู่บนจอแต่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีเลือดเนื้อเป็นลูกเป็นคนรักเป็นเพื่อน
เป็นสาวข้างบ้านของใครสักคน มีอดีตและความเจ็บปวดที่เราไม่อาจมองเห็นผ่านทางหน้าจอ และวันนี้ที่การเป็นศิลปิน K-POP กลายเป็นความฝันของผู้คนทั่วโลกมากกว่าครั้งไหนๆ ความเสี่ยงทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนที่มีฝันต้องมาชั่งใจว่าการสละชีวิตเดิมที่เคยมี เสียทั้งแรงกาย แรงใจ และวัยเด็กที่ไม่มีวันหวนคืนมาอีก คุ้มหรือไม่กับการแลกโอกาส1 ในล้านที่จะได้คว้าความฝันไว้ในมือ Would you say everything you have given up is worth it? I think it's worth it. If I had to choose this path once more, if I had like this opportunity, this choice one more time, I would still have chosen I would this do it path. again. Yeah. มันเป็นประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆอะค่ะที่เราจะมีโอกาสได้ experience มันนะคะไม่ว่าจะเก็บหรือว่าจะทิ้งมันไปยังไงมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดค่ะ บัญชีฝากประจำ US ดอลลาร์กับ CIMB ไทยช่วยในการวางแผนการเงินเพื่อค่าใช้จ่ายในอนาคต เช่น ค่าสินค้า บริการ หรือค่าศึกษาบุตรหลานในต่างประเทศ กระจายการลงทุนมุ่งสู่เป้าหมายด้วยการเก็บสินทรัพย์เป็น US ดอลลาร์ต่อยอดความมั่งคั่งผ่านการลงทุนสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก จะเลือกฝากสั้นหรือฝากยาวก็ได้ ยิ่งฝากนานดอกเบี้ยยิ่งเพิ่ม มอบดอกเบี้ยสูงสุดถึง 5% ต่อปีในระยะเวลาฝาก 12 เดือน สนใจติดต่อที่ธนาคาร CIMB ไทยทุกสาขา สอบถามเพิ่มเติมสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @CIMB Thai Wealth หรือโทร 02-638-8277 02-670-4666 นะคะ